มินลิสร้างตำนานอีกครั้งบนเวทีระดับโลกนอนกราบคนดูหลังเจอแบบนี้มีชื่อเสียงโด่งดังสนั่นโลกแล้วล่ะค่ะสำหรับมินลิดนุภาคณาธีรกุลแรปเปอร์สาวไทยชื่อดังที่อายุยังน้อยแต่ใจใหญ่มากแถมเก่งมากเวอร์คว้าใจแฟนคลับไปทั่วโลกและทัวร์คอนเสิร์ตมามากมายสร้างตำนานความประทับใจมาแล้วบนเวทีโคเชล่ามาแล้วล่าสุดมินลิขึ้นเวทีในงานเทศกาลดนตรี Head in the Cloud Festival ที่ลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียพร้อมกับสร้างช็อตประทับใจอีกครั้งคือการแสดงโชว์กระโดดเชือกบนเวทีนอกจากนี้ก็ได้ก้มกราบคนดูนับหลายร้อยคนด้านล่างเวทีหลังจากที่ตะโกนเรียกชื่อมินลินับได้ว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่เก่งและแกร่งมากๆค่ะขอปรบมือให้เลย